คัพเค้กซิฟฟ่อนนุ่มๆง่ายๆแต่อร่อยคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กซิฟฟ่อนรสส้มเพิ่มความอร่อยด้วยการใส่อัลมอนด์สไลด์ลูกเกดและมะละกอเชื่อมเป็นสูตรคัพเค้กซิฟฟ่อนง่ายๆทำกินได้ทำขายกระปังพร้อมแนะนำแพ็กเกจที่ใส่ได้พอดีใครอยากดูวิธีทำไปเริ่มกันเลยขั้นตอนแรกมาเตรียมลูกเกดโดยการนำไปแช่น้ำร้อนประมาณ 10-15 นาทีจากนั้นนำไปเทน้ำทิ้งพักไว้ให้เสด็จน้ำถ้าลูกเกดชิ้นใหญ่มากแนะนำให้นำไปสับให้พอหยาบเพราะหากชิ้นใหญ่ไปเวลาที่เราใส่บนหน้าเค้กลูกเกดอาจจะจมลงไปในเค้กได้จากนั้นก็พักลูกเกดไว้ก่อนเราจะใส่หน้าด้วยอัลมอนด์สไลด์ลูกเกดและมะละกอ3 สีอัลมอนด์สไลด์ไม่ต้องอบก่อนก็ได้ขั้นตอนต่อไปเรามาแยกไข่ใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3 ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวเสร็จแล้วมาทำส่วนผสมของไข่แดงใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยนมสดใช้เป็นนมสดรสจืดน้ำมันใช้เป็นน้ำมันรำข้าวน้ำมันพืชหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปตามด้วยน้ำส้มเข้มข้นประมาณ2 ช้อนชาหรือจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นส้มก็ได้ตามชอบใส่ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนหมดลิ่มไข่ใส่แป้งและผงฟูลงในกระชอนร่อนแป้งจากนั้นร่อนแป้งและผงฟูลงไปจนหมดใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วจนกระทั่งหมดผงแป้งจากนั้นเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ต่อไปมาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปโดยแบ่งใส่ 2-3 ครั้งจนกระทั่งน้ำตาลทรายหมดเมื่อน้ำตาลทรายหมดให้ตีไข่ขาวต่อจนกระทั่งเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปานกลางปลายงองุ้มเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30 วินาทีเพื่อตัดอากาศตักไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่ทำไว้โดยแบ่งมาใส่ 2-3 ครั้งจนกระทั่งไข่ขาวหมดให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือแล้วก็ทำด้วยความรวดเร็วหากคนผสมนานอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะนำไปใส่ถ้วยวันนี้เราจะอบใส่ถ้วยกันข้าวเบอร์8สูตรนี้ทำได้12 ถ้วยพอดีวางด้วยกระดาษจีบเบอร์3220ตักส่วนผสมใส่ลงไปในถ้วยประมาณถ้วยละ2 สกู๊ปชั่งน้ำหนักได้ประมาณถ้วยละ50 กรัมรวมน้ำหนักถ้วยสูตรนี้ก็จะได้12 ถ้วยพอดีเสร็จแล้วเราก็โรยอัลมอนด์ด้านบนในแต่ละถ้วยจนครบ12 ถ้วยอัลมอนด์สไลด์แจ็คไม่ได้นำไปอบก่อนเพราะกลัวสีเข้มเกินไปแต่ถ้าใช้เป็นอัลมอนด์สติ๊กจะมีความหนาแนะนำให้นำไปอบก่อนเพิ่มสีสันให้คัพเค้กให้มีความสวยงามน่าทานด้วยมะละกอเชื่อม3 สีตามด้วยลูกเกดสับพอหยาบที่เราเตรียมไว้เสร็จแล้วให้นำเข้าอบทันทีและอย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศด้วยอบที่อุณหภูมิ160 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอบประมาณ 17-18 นาทีเมื่อเค้กสุกแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นนำเค้กออกจากถ้วยแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นวิธีเช็คสุกง่ายๆให้เราจิ้มเบาๆบนหน้าเค้กถ้าเค้กเด้งกลับไม่ยุบลงก็คือสุกแล้วเมื่อเค้กเย็นแล้วก็นำไปแพ็คได้ตามต้องการคัพเค้กซิฟฟ่อนรสส้มสูตรนี้จะมีความนุ่มหอมส่งกลิ่นทั่วบ้านเลยค่ะรสชาติหวานกำลังดีไม่หวานแสบคอเมื่อเราท็อปปิ้งด้วยอัลมอนด์สไลด์ลูกเกดและมะละกอ3 สีก็เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก
เป็นสูตรคัพเค้กง่ายๆไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วยังอยู่ในอุณหภูมิปกติได้นานด้วยสามารถอยู่นอกตู้เย็นได้ 2-3 วันทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและอากาศด้วยแต่ถ้าไม่อยากให้เค้กเสียเร็วก็แนะนำไม่แช่ตู้เย็นสูตรซิฟฟ่อนนี้แช่เย็นไว้ก็ยังนุ่มอร่อยเหมือนเดิมเนื้อเค้กไม่แข็งจะกล่องใส่แพ็กเกจเบอร์ M020 เป็นกล่องพลาสติกใสมีฝาปิดทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสสามารถใส่ได้1ถ้วยพอดีติดสติกเกอร์น่ารักลงไปก็ทำให้เค้กของเราน่ารักน่าทานขึ้นเยอะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูนะคะได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ